เอาอะไรถังเล็กสำหรับอุปกรณ์ที่เราขนมาก็เอามาพักนะครับเตรียมที่จะติดตั้งครับอันนี้เป็นกระจกที่เราตัดมาแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกรอบบานของบาทูอินครับที่เราจะนำมาติดตั้งกระสอบของกรอบตัวนี้ครับมาแล้วครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องยึดวงกบนะครับตัววงกบปูนนะครับวงกบที่เราทำมาเนี่ยที่เป็นกล่องเรียบสองข้างด้านบนเป็นกล่องแจ็คสันแต่ด้านล่างเป็นธรณีนะครับดับเจดีย์ครับ
มาเองร่วมกับค้อนนะครับด้วย